สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นเศษกระดาษลังนะครับผมเป็นเศษกระดาษไส้ในลังที่ไม่ได้ใช้แล้ว เป็นกระดาษเทาขาวนะครับโอเคครับเราจะมาทำเป็นลักษณะของโคมไฟตั้งโต๊ะกันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระดาษครับ